ไอศครีมกะทิเนาะรสยังฮะ เป็นรสมะพร้าวรสกะทิสดครับ รสกะทิสดโอ้เป็นแต่แซ่บเลยมะพร้าวเอาอ่อนๆเนาะมะพร้าวพอดี พอดีครับ อันนี้พอดี อ๋อแล้วต้องขูดมะพร้าวก่อน ครับ เอาเป็นลูกคิดเนาะ ลูกชิดเนี่ยเองเอาอะไร เอาเหมือนกันนะครั เอา บ เหมือนกันใส่ลูกชิดน อันนี้กี่โมงนะครับขอโทษนะครับ ำเที่ยง เที่ยงพอดีเนาะ พอดี เนาะ เที่ยง40 หวังว่าจะบ่ายโมงนะครับไวจัง รอชิมรับรองความอร่อยบ่แสบเอามาส่งบ่แสบเอามาคืน ครับ รับประกันความอร่อย